นะคะมาอัปเดตสถานการณ์พายุโซนร้อนวิภากันบ้างค่ะขณะนี้นะคะทิศทางของพายุโซนร้อนวิภานะคะแนวโน้มนั้นเคลื่อนตัวนะคะขึ้นฝั่งนะคะคาดกันว่าในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 นะคะนี้ก็จะเคลื่อนสู่ฝั่งอ่าวตังเกียเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะก็ต้องรอดูจังหวะนี้แหละค่ะเนื่องจากว่าอิทธิพลของพายุบางส่วนนะคะอาจจะกระทบกับประเทศไทยบางจังหวัดค่ะจากสภาพอากาศในช่วงนี้หลายคนกังวลใจเหมือนกันไม่น้อยว่าปีนี้น้ำจะท่วมมากสุดนะคะช่วงไหนด้านนักวิชาการด้านภัยพิบัติประเมินว่านับจากนี้ไปน้ำท่วมอาจจะมีบางจุดขณะที่พายุหมุนเขตร้อนในทะเลจีนใต้เริ่มเข้ามามีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ